สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรมมิราเคิลดีชีวิตมีสองมุมมองให้เราเลือกมุมหนึ่งทุกเรื่องราวในชีวิตไร้ซึ่งปาฏิหาริย์อีกมุมหนึ่งทุกเรื่องราวในชีวิตล้วนเต็มไปด้วยปาฏิหาริย์เช่นเดียวกับชีวิตของนกอินทรีเจ้าเวหาเป็นราชาแห่งนกที่มีอายุยืนยาวที่สุดในโลกโดยสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นานถึง70ปีแต่เนื้อ เบื้องหลังปีกกว้างที่บินเหนือฟ้าสง่างามภายใต้กรงเล็บที่ทรงพลังน่าเกรงขามกับมีเรื่องราวแห่งชีวิตที่ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆมาได้ดุจปาฏิหาริย์โดยธรรมชาติก่อนนกอินทรีทุกตัวลืมตาขึ้นมาดูโลกพ่อแม่นกอินทรีจะช่วยกันสร้างรังบนชะง่อนผาสูงชันเตรียมไว้วางไข่ภายในรังนั้นประกอบด้วยวัสดุต่างๆที่มีความหนาถึง5ชั้นชั้นล่างสุดเป็นก้อนหินชั้นต่อมาเป็นท่อนไม้ชั้นต่อมาเป็นกิ่งไม้ที่มีหนามแหลมๆชั้นต่อมาเป็นใบไม้ชั้นบนสุดคือขนอ่อนนุ่มของแม่นกอินทรีตามลำดับแม่นกอินทรีจะวางไข่ราวๆ3-4ฟองลงในรังและกกไข่เป็นเวลานานพอสมควรจนฟักไข่ออกมาเป็นตัวเมื่อลูกนกอินทรีโตพอที่จะช่วยเหลือตัวเองได้บ้างแล้วบทเรียนแรกแห่งชีวิตก็จะเริ่มต้นขึ้นแม่นกอินทรีจะฝึกสอนลูกอินทรีด้วยวิชาการต่างๆ5ขั้นตอนเริ่มจากเอาขนนุ่มๆออกจากรังลูกเริ่มลำบากนอนไม่สบายเหมือนอย่างก่อนแต่ไม่นานก็จะปรับตัวได้จากนั้นจึงเอาใบไม้ออกจากรังจนหมดเหลือแต่หนามแหลมๆลูกก็ต้องพยายามนอนบนหนามให้ได้หมายความว่าเหล่านกอินทรีน้อยจะต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาเพราะไม่ว่าจะพลิกตัวไปทางซ้ายหรือทางขวาถ้าประมาทก็จะโดนหนามทิ่มแทงเอาได้ง่ายๆต่อมาเอาหนามแหลมออกถึงตอนนี้กล้ามเนื้อขาของลูกๆเริ่มแข็งแรงบ้างสามารถเกาะกิ่งไม้หลับได้อย่างสบายๆลำดับต่อมาจึงเอากิ่งไม้ออกเหลือแต่ฐานที่เป็นก้อนหินแข็งๆไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอีกแล้วหากลูกอดทนได้ก็ย่อมแสดงว่าลูกทุกตัวต้องมีความพร้อมที่จะฝึกบินได้แล้วซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการฝึกสอนของแม่นกอินทรีเวลาที่แม่นกอินทรีฝึกสอนลูกบินนั้นแม่นกอินทรีจะคาบลูกทีละตัวแล้วกางปีกกว้างโบยบินขึ้นสู่ท้องฟ้าและปล่อยนกอินทรีน้อยให้ลงมาคั้นวันต่อมา แม่อินทรีไม่คาบลูกไว้ในปากแต่จะแผ่ปีกลงไปในรังเพื่อให้ลูกตะกายขึ้นมาอยู่บนปีกก่อนจะพาลูกโบยบินขึ้นสู่ท้องฟ้าอีกครั้งหนึ่งจากนั้นมาถึงขั้นตอนสำคัญแม่อินทรีจะพาลูกบินทีละตัวโดยบินโบกไปโบกมาอย่างรวดเร็วก่อนสลัดปีกอย่างแรงให้ลูกน้อยล่วงหล่นลงมาลอยเคว้งคว้างกลางอากาศเจ้าอินทรีจะขยับปีกไปมาเพื่อประคองตัวเองแต่ไม่เป็นผลร่างของอินทรีน้อยเหมือนจะร่วงดิ่งลงสู่พื้นอย่างรวดเร็วแต่แล้วแม่อินทรีก็จะบินโฉบมารับลูกกับรังอย่างปลอดภัยแม่อินทรีฝึกลูกๆแบบนี้ทุกตัวจนลูกสามารถกางปีกของมันเองได้โดยกลางอากาศและสามารถกลับไปพร้อมกับแม่ได้ในที่สุดนับเป็นเรื่องที่น่าทึ่งอย่างหนึ่งของนกอินทรีแล้วไม่รู้ว่ามันมีกระบวนการคิดเช่นนี้ได้อย่างไรแต่อย่างน้อยมันก็ทำให้เราเรียนรู้ว่าหลายๆครั้งในสิ่งที่เกิดขึ้นและหลายๆครั้งคนเรียกสิ่งเหล่านั้นว่าปาฏิหาริย์แท้จริงแล้วเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่รอดต่อไปเราต้องมีขั้นตอนมีกระบวนการเปลี่ยนแปลงตัวเองความเข้มแข็งความกล้าหาญกล้าแกร่งที่จะยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเองไม่ใช่สิ่งที่ได้มาโดยง่ายแต่ต้องผ่านพ้นความอดทนการดิ้นรนมานับครั้งไม่ถ้วนชีวิตนกอินทรีเป็นแบบนั้นและเมื่อเหล่าอินทรีน้อยเติบโตขึ้น
ปีกกล้าขาแข็งสามารถดำรงอยู่ได้ตามลำพังวันเวลาแห่งการลาจากของพ่อแม่และลูกๆก็มาถึงพ่อแม่อินทรีจะพาลูกๆบินไปดูความงดงามธรรมชาติไกลสุดขอบฟ้าก่อนจะบินแยกทางกันลูกอินทรีต่างคนต่างไปแยกย้ายกันไปคนละทิศละทางเพื่อจะได้เรียนรู้และสร้างอาณาจักรของตนเองต่อไปเมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไปอินทรีน้อยใหญ่เติบโตขึ้นในวัยที่40ปีมันจะต้องเผชิญกับอุปสรรคครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งโดยจะงอยปากของมันจะเริ่มงองุ้มจนจิกกินอาหารอะไรได้ยากลำบากมากเช่นเดียวกับกรงเล็บของมันที่ยาวและงองุ้มไม่สามารถจะจับสัตว์กินได้เป็นอาหารได้เหมือนอย่างเดิมอีกทั้งปีกกว้างงามก็เกิดขนขึ้นคุมหนาและหนักทำให้การบินแต่ละครั้งเป็นไปได้ยากลำบากมากช่วงเวลานี้กินเวลานาน150 วันมันมีทางเลือกเพียง2 ทางเท่านั้นคือ 1. ปิดชีพตัวเองตายซะโดยใช้กรงเล็บอันแหลมคมปาดคอตัวเองตายชีวิตที่ต้องทนทุกข์ทรมานก็จบสิ้นลงไป 2. รักษาชีวิตให้ดำรงอยู่ต่อไปแต่ต้องผ่านบททดสอบที่แสนสาหัสสากันโดยมันจะต้องบินขึ้นสู่ภูเขาหินสูงแล้วเคาะจะงอยปากของมันกับหินนับร้อยนับพันครั้งเพื่อให้จะงอยปากหลุดออกมาจากนั้นก็จะต้องเคาะเล็บของตัวเองที่งองุ้มกับหินแข็งๆเพื่อให้เล็บหลุดออกทีละเล็บทีละเล็บจนหมดสิ้นทั้งต้องจิกขนที่หนาเตอะตรงอกและปีกออกทีละชิ้นทีละชิ้นจนไม่มีเหลือแน่นอนว่ากระบวนการเหล่านี้ก็คือความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสทุกข์ทรมานอย่างเหลือเกินแต่ขั้นเวลาผ่านไปจนครบ150 วันรางวัลที่มันจะได้ก็คือจะงอยปากที่งอกขึ้นมาใหม่สวยงามกว่าเดิมเช่นเดียวกับขนที่สวยงามและเล็บอันแหลมคมเหมาะกับการดำรงชีวิตและล่าสัตว์แต่สิ่งสำคัญก็คือมันจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีก30 ปีเป็นชีวิตที่สง่างามและมีเกียรติด้วยผ่านบททดสอบอันยิ่งใหญ่ของชีวิตมาได้มันจะบินขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยปีกที่ทรงพลังและความมั่นใจมากกว่าเดิมชีวิตวัย40 ปีของนกอินทรีทำให้เราตระหนักว่าแท้จริงแล้วเส้นทางบางๆที่ขั้นระหว่างความเป็นไปได้กับความเป็นไปไม่ได้ก็คือการตัดสินใจของตัวเราเองการมีชีวิตยืนยาวได้อย่างสง่างามและมีเกียรติใช่ว่าชีวิตนั้นจะไม่เคยผ่านความเจ็บปวดทุกข์ทรมานหรือความอดทนใดๆมาก่อนหากแต่ว่าทุกชีวิตหรือทุกสรรพสิ่งย่อมต้องผ่านบททดสอบต้องมีการเรียนรู้เพื่อหาหนทางที่จะก้าวหน้าเดินต่อไปได้เสมอมนุษย์เราเมื่อเกิดมาแล้วเราก็ต้องมีทั้งสุขและทุกข์เมื่อเราประสบพบเจอกับเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องเจ็บปวดเราต้องอดทนจนถึงที่สุดเพราะเรารู้ว่าเมื่อเราผ่านมันไปได้ชีวิตเราย่อมมีสิ่งที่รอเราอยู่ข้างหน้าเมื่อแน่นอนถ้าหากมีหลายครั้งที่เราเจ็บเหลือเกินการร้องไห้การที่เราล้มทั้งยืนให้เราอย่าหมดหวังกับชีวิตจงลุกขึ้นสู้กับอุปสรรคอย่าคิดทิ้งบททดสอบเหมือนนกอินทรีบางตัวที่ไม่ยอมทนความเจ็บปวดไม่ยอมทนทรมานเพียงชั่วคราวช่วงเวลาแห่งความทุกข์มีกันทุกคนแต่มันไม่ได้มีตลอดนิรันดร์เมื่อเราผ่านมันไปก็จะหายไปเองเหลือทิ้งไว้แต่ความเข้มแข็งของเราที่มีมากกว่าเดิมอุปสรรคไม่เคยฆ่าใครตายอุปสรรคเป็นกำแพงที่มีเพื่อให้เราข้ามเพื่อที่เราจะได้เติบโตเพื่อที่เราจะได้แข็งแกร่งเพื่อที่เราจะได้งดงามขึ้น
จงเป็นดั่งนกอินทรีที่มีชีวิตต่อไปอีก30 ปี จากชีวิตของนกอินทรีทำให้เราเรียนรู้ว่า 1. หลายๆ ครั้งเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่รอดต่อไปได้ เราจำเป็นต้องมีขั้นตอนกระบวนการเปลี่ยนแปลงตนเองเสมอ 2. บางครั้งเราต้องลืมอดีตที่ขมขื่นนิสัยเก่าๆที่เคยชินและความผิดหวังต่างๆเราต้องทิ้งมันไป มันไม่ได้คงอยู่กับเราตลอดเวลา เมื่อเวลาผ่านไปเราก็จะค่อยๆลืมมันความเจ็บปวดนั้นไปเอง มีสิ่งที่รอเราอยู่ เป็นบทเรียนที่สอนใจเราเตือนให้เราระวังตัว เป็นบทเรียนที่ราคาแพงจะให้เราไม่ต้องเจ็บปวดซ้ำอีกเป็นครั้งที่ 3. เราจำเป็นต้องปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากนิสัยที่ไม่ดีหรือสิ่งแวดล้อมเดิมๆเพื่อที่เราจะได้มีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างราบรื่นในปัจจุบันนี้สวัสดีค่ะ